สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกันอีกแล้วจ้ากับสาวกระสินคนไกลบ้านมานี่บ่เข้าป่านะจ้ะเพราะว่าบ่มีผู้ประสงค์มานี่กินตำบักฮุ่งจ้าพี่น้องนี่พอดีพ่อใหญ่ไปซื้อของร้านไทยมาให้นะจ้ะได้บักฮุ่งมาหน่วยนึงน้อยเท่ากำปั้นนี่120ขูดจำใช้กุ้งสดจ้าพี่น้องกุ้งสดแล้วก็มีลูกเนียงลูกเนียงเป็นยาระบายนะจ๊ะพี่น้องไปกินกันผู้ใดว่าทายบ่ออกปวดท้องทายบ่ออกนี่กินเข้าไปเลยจ้ะระบายดีไปตะนายเนาะค่ะลูกเนียงนี่ทางไตก็สิฮู้จักกันดีนะคะมีข้าวปุ่นมีบักสะตอนะพี่น้องเนาะนี่มีต้มเห็ดเพาะจ้ะเห็ดเพาะอ้อนอ่อนข้าวต้มทะนาปลาแดกมาแล้วจ้ะพี่น้องเบาเบาหลายใหญ่ห่างชิมกันแซ่บน้ำปลาแดกสาวกระสินต้มเองต้มใส่กะปิใส่น้ำตาลมาเด้อจ้ะกินน้ำกันพี่น้องเลยแซ่บบักสะตอกินน้ำเปลือกก็เก่าแหละใช้ได้ของแพงหาหน่วยโอ้ยสามหน่วยนี่สามสี่สามหน่วยสามหน่วยนี่57คูณจ้ะพี่น้องพระเจ้ามาสร้างน้ำหนักขายลืมขอบคุณพี่น้องนะจ๊ะขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะคะพี่หายกำลังใจเช้ากันเลยสินคอมเมนต์ขอมาหายกำลังใจเต็มเลยขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะยกกล่องมันอันนี้เพิ่มเอากล่องยับขึ้นอีกต้นไม้นะพี่น้องเพราะว่าบางหันหัวมันเสียบเปิดกล่องนี่จ้ะนะนี่ลูกเนียงเป็นยาระบายชั้นเลิศกระปุนกระเจียวกระยังกระเสียบฟักอ่อนๆเม็ดอ่อนๆข้าเจ้าก็เอามาถอดนะจ้ะพี่น้องมาถอดกินเลยจับเห็ดพออ่อนมันจ้ะกุ้งสดๆบ่แก่เปลือกน้ำมาห้องกันพ่อใหญ่จะพาไปเก็บเห็ดอยู่วันศุกร์พี่น้องพอมาบ่มีผู้ไปส่งแม่จ้ะพระเจ้าก็ติดงานหมดเนาะป้าไกลขับรถก็บ่เป็นเช้าก็ได้สินก็ได้โอ๊ยเนาะขับเป็นพวกงูป่านี่พี่น้องบ่มีฮอดใบครับพี กุ้งสดๆจ้ะตัวใหญ่พี่น้ำร้านไทยเป็นแถมมาให้นะจ๊ะตัวเธอเป็นแถมอีกกับปูปูกินยังบ่ทันหมดอยู่พี่น้องอ
มันอยากแก้จังไงช่วงนี้เมืองไทยวุ่นวายนะพี่น้องนะเมืองไทยวุ่นวายแล้วกันทั้งฝนตกพี่น้องก็ดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยเด้อจ้ะเพชรหูหลุดตำบักพริกบ่เอาควรออกเลยเสียพี่น้องสตออ้อนขมเพิ่มตำเห็ดเพาะนี่จ้ะกุ้งแช่น้ำคุกเนื้อเน้นๆเลยแซ่บพี่น้องเลยเพชรสุดยอดนอนมัดมือมันนี่หนาใครนึงกุ้งหวานเจ๋ยๆพี่น้องเอ้ยคอยว่าใจบักหุ่งหลายคอยประหยัดบักหุ่งThank you.
หนูแก่แห้งกัดกับว่าขาดง่ายเลยง่ายในแก่ไรพี่น้องเอ้ยลูกเนี่ยงเนี่ยคนเป็นไตอยากกินเด้อพี่น้องเอ้ยคนเป็นไตกินบ่ได้แล้วค่ะว่าน้ำตาแตกเพชรหวานเจ็ดโอ้ยเผ็ดเพชรพริก200 กรัมห่อหนึ่งเขาจะเห็ดเป็นห่อมากห่อละ200 กรัมใส่มาเลยกุ้งตัวที่ไทยพี่น้องอืม
เพชรน้ำตาแตกแกครับพอแล้วไปแล้วพี่น้องจ๊ะขอบคุณหลายๆจ้ะคอยถูกหวยเด้อรางวัลที่หนึ่งเลยแต่บ๊ายบายค่ะเพชรเนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบาย